ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Outliers ครับคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่าคนที่อยู่ในจุดประสบความสำเร็จระดับโลกเขาจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างแค่ความพยายามอย่างเดียวสามารถทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าผมอาจจะให้คำตอบก่อนเลยว่าการที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จจนเป็น number one ได้แค่ความพยายามอย่างเดียวมันไม่พอครับแล้วมันคือปัจจัยอะไรล่ะในหนังสือ Outliers ครับเปิดกรอบความคิดของผมเยอะมากในเรื่องของการประสบความสำเร็จหรือการเชี่ยวชาญอย่างใดอย่างหนึ่งจนถึงจุดสูงสุดแน่นอนครับต้นทุนชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่คนคนหนึ่งจะเข้าถึงความสำเร็จแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญทั้งหมดแล้วมันคือปัจจัยอะไรบ้างล่ะในหนังสือ Outliers ครับจะให้คำตอบกับเรื่องนี้และในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเป็น Outliers ไปด้วยการผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ The Library Podcastสวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปว่าหนังสือ Outliers เรามาหาข้อวิเคราะห์กันก่อนทำไม Outliers เนี่ยที่จริงชื่อของเขามันมีความหมายว่าอะไร Outliers ครับ out ก็คือนอกกรอบคำว่า lie ก็แปลว่านอนครับก็คือนอนนอกกรอบไม่เหมือนใครอยู่ในจุดที่คนอื่นเขาไม่ได้อยู่นั่นคือ outliers ครับนี่คือคำที่ผมแปลมาให้คร่าวๆดังนั้นจุดประสงค์ของการเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณ Malcolm Gladwell ครับเขาได้พยายามหาคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จที่สุดหรือล้มเหลวที่สุดแต่คนเหล่านี้คือ outliers ครับมันจะต้องมีแฟกเตอร์หรือปัจจัยสำคัญอะไรบ้างที่ทำให้พวกเขาไปอยู่ในจุดนั้นสมมุติผมจะให้คุณผู้ฟังคิดถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลกบิล เกตส์สตีฟ จ็อบส์มีคนจำนวนน้อยมากที่จะไปอยู่ในจุดนั้นเราอาจจะเคยได้ยินมาว่า2คนนี้ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยแต่เขาประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยเหมือนกันแต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนเขาแสดงว่ามันจะต้องมีปัจจัยอื่นหรือแม้แต่นักฟุตบอลระดับโลกครับคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งมองกันตามตรงคริสเตียโน โรนัลโดก็เป็น outliers คนหนึ่งครับหรือในวงการ NBA ไมเคิล จอร์แดนก็ถือว่าเป็น outliers คนหนึ่งครับเพราะถือว่าอยู่ในจุดที่คนธรรมดาไม่ได้เป็นเขาอยู่ในจุดที่เก่งระดับโลกซึ่งนี่แหละครับคือ outliers ที่คุณ Malcolm Gladwell พยายามหาคำตอบว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาไปอยู่ในจุดนั้นซึ่งตรงนี้แหละครับมันน่าสนใจก่อนอื่นครับ2แฟกเตอร์สำคัญก็คือแฟกเตอร์แรกคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เช่นพรสวรรค์ต้นทุนชีวิตสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณเลือกไม่ได้เลยหรือควบคุมไม่ได้เลยกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ grit ความพยายามความเพียรซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ครับทั้ง2แฟกเตอร์นี้มีอิทธิพลพอๆกันในการทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จนั่นหมายความว่าต้นทุนชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญแต่พรแสวงก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเราเกิดมาต้นทุนชีวิตไม่ดีไม่ได้มีพรสวรรค์เท่าเขาอย่างนี้เราก็เสียเปรียบสิใช่ครับเสียเปรียบครับแต่คุณสามารถได้เปรียบได้ด้วยอะไรเดี๋ยวมาหาคำตอบกันผมได้สรุปประโยคจากหนังสือเล่มนี้ก็คือความพยายามอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอและมันมีเรื่องของสภาพแวดล้อมต้นทุนชีวิตและโอกาสต่างๆด้วยเราจะมาดูกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จถึงจุดนั้นอะไรที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนทั่วไปทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังทิ้งคำถามกันก่อนแล้วตัวเราเนี่ยสามารถเป็น outliers ได้หรือเปล่าและถ้ามันเป็นไปได้เราต้องทำอย่างไรผมจะมาเริ่มที่ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นพรสวรรค์เป็นส่วนที่สำคัญครับแต่สำคัญถึงจุดหนึ่งบทเรียนแรกที่เราจะมาทำความเข้าใจกัน After you cross a certain skill threshold your abilities won't help you หลังจากที่คุณผ่านเกณฑ์ที่ควรมีพรสวรรค์จะไม่ช่วยคุณแล้วตรงนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับคุณผู้ฟังคิดว่าพรสวรรค์มีผลต่อความสำเร็จของคนคนหนึ่งหรือเปล่าคุณผู้ฟังอาจจะมีคำตอบค่อนข้างแตกต่างกันแต่แน่นอนครับพรสวรรค์อาจจะมีส่วนหรือไม่มีส่วนก็ได้คำตอบจริงๆนะครับคือพรสวรรค์มีส่วนต่อความสำเร็จครับแต่พรสวรรค์ทำให้เราได้เปรียบคนอื่นเพียงแต่ได้เปรียบแค่จุดหนึ่งเท่านั้นในหนังสือ Outliers ของคุณ Malcolm Gladwell เขาได้พูดถึงนักบาสเกตบอลคนหนึ่งครับนักบาสเกตบอลระดับตำนานไมเคิล จอร์แดนครับไมเคิล จอร์แดนมีส่วนสูง198เซนติเมตรซึ่งส่วนสูงนี้คือพรสวรรค์ของเขาพรสวรรค์ถึงจุดหนึ่งซึ่งส่วนสูง198ของคุณไมเคิล จอร์แดนเนี่ยถ้าเทียบกับผู้คนในวงการ NBA ส่วนสูง 1.98 เมตรไม่สูงนะครับเพราะว่านักบาสส่วนใหญ่สูง2เมตรขึ้นไปแต่ถ้าหากมองตามคนทั่วไป198เซนติเมตร
สูงมากครับซึ่งตรงนี้มันน่าสนใจครับคุณไมเคิลจอร์แดนสูง198เซนติเมตรซึ่งไม่ใช่ส่วนสูงที่ดีที่สุดในการที่จะเป็นนักกีฬามืออาชีพแต่เขาสามารถพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จขนาดนั้นได้อย่างไรคำตอบของหนังสือ Outliers ก็คือไมเคิลจอร์แดนครับส่วนสูง198ของเขาถือแม้ว่าจะเป็นพรสวรรค์ที่ไม่ได้โดดเด่นแต่เป็นพรสวรรค์ที่จำเป็นเพราะถ้าเขาสูง170เขาจะเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพได้ยากมากแต่การสูง198ก็ถือว่าเป็นส่วนสูงที่ผ่านเกณฑ์แล้วทำให้เขาสามารถใช้ฝีมือหรือพรแสวงที่จะประสบความสำเร็จในวงการ NBA ได้ผมอาจจะสรุปได้สั้นๆก็คือ198เซนติเมตรของไมเคิลจอร์แดนถือเป็นความสูงระดับกลางๆครับแต่ในขณะเดียวกันความสูงของไมเคิลจอร์แดนก็มากพอที่จะผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำที่นักบาสมืออาชีพต้องมีได้อย่างที่ผมบอกครับถ้าเขาสูง170มันจะเป็นไปได้ยากมากคุณผู้ฟังคิดว่าถ้าเขายังมีฝีมือเท่าเดิมแต่เขาสูง170เขาจะกลายเป็นนักบาสระดับโลกเหมือนในตอนนั้นได้หรือเปล่าแน่นอนอาจจะเป็นไปได้ยากมากเพราะส่วนสูง170หากเทียบกับคู่แข่งคนอื่นๆต่อสู้ยากมากครับดังนั้นครับพรสวรรค์เป็นส่วนที่สำคัญแต่สำคัญแค่เกณฑ์จุดหนึ่งพรสวรรค์ที่ทำให้เราผ่านเกณฑ์จนถึงจุดหนึ่งแค่นั้นก็เพียงพอแล้วส่วนที่เหลือใช้พรแสวง198เซนติเมตรถือเป็นพรสวรรค์ซึ่งไมเคิลจอร์แดนควบคุมไม่ได้ครับเป็นเรื่องของโชคชะตาและกรรมพันธุ์ล้วนๆครับแต่ความสำเร็จที่เหลือเขาต้องใช้ความเพียรพยายามเข้ามาจับถ้าเขาไม่มีความเพียรต่อให้เขาจะสูง2เมตรพรสวรรค์ก็อาจจะไม่ได้การันตีความสำเร็จให้เขาได้เช่นกันแต่ 1.98 เมตรของเขาก็ยังเป็นใบเบิกทางที่สำคัญครับบทเรียนข้อที่2ครับ Being born in the wrong month can put you at a disadvantage เพียงแค่การเกิดผิดเดือนก็อาจจะทำให้คุณเสียเปรียบได้ในหนังสือเล่มนี้มีตัวอย่างเคสสตั๊ดดี้หนึ่งก็คือเด็กที่เกิดในช่วงท้ายปีจะเสียเปรียบเด็กที่เกิดช่วงต้นปีเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคุณมัลคอม แกลดเวลครับเขาได้ยกตัวอย่างถึงทีมฮอกกี้รุ่นเยาวชนของประเทศแคนาดาซึ่งในการคัดเลือกเนี่ยเขาจะเอาคนที่เกิดปีเดียวกันมาแข่งกันผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณมัลคอม แกลดเวลได้ไปดูสถิติก็คือเยาวชนที่มีโอกาสได้รับคัดเลือกเข้าทีมฮอกกี้ส่วนใหญ่จะเกิดช่วงต้นปีครับนี่คือสถิติที่เขาเจอคุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับในทีมฮอกกี้รุ่นเยาวชนของประเทศแคนาดาเยาวชนที่มีโอกาสได้รับคัดเลือกล้วนแล้วแต่เกิดในช่วงต้นปีเช่นเดือนมกรากุมภาหรือมีนาเหตุผลจริงๆเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับเหตุผลเป็นเพราะว่าเด็กที่เกิดต้นปีครับมีโอกาสได้พัฒนาร่างกายกว่าคนที่เกิดท้ายปีเด็กที่เกิด1มกรากับเด็กที่เกิด31ธันวาถึงแม้จะเกิดปีเดียวกันครับแต่พัฒนาการต่างกันถึง12เดือนและสำหรับเด็กแล้วพัฒนาการของเขาจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดพัฒนาการมันห่างกันจนสร้างความได้เปรียบและเสียเปรียบอย่างมหาศาลทีนี้คุณผู้ฟังลองคิดดูว่าคุณผู้ฟังเกิดท้ายปีแล้วไปแข่งกับคู่แข่งที่เกิดต้นปีปีเดียวกันก็จริงครับแต่เสียเปรียบมากเลยในด้านของความแข็งแรงพัฒนาการวุฒิภาวะนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทีมฮอกกี้เยาวชนของประเทศแคนาดาถึงมีแต่เด็กต้นปีซึ่งตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเราไม่ได้จะไปแข่งฮอกกี้แต่ตรงนี้มันมีนัยสำคัญบางอย่างก็คือมันมีผลกับทุกอย่างในชีวิตครับเพราะเราส่วนใหญ่ใช้เกณฑ์อายุในการเข้าคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอบเข้าการทำงานเราใช้เกณฑ์อายุครับทีนี้ถ้าเราเกิดต้นปีมันจะเป็นความได้เปรียบและความได้เปรียบเล็กๆน้อยๆนี้มันจะต่อยอดได้ผมจะยกเคสสตั๊ดดี้คุณผู้ฟังลองคิดตามดูครับผมจะยกตัวอย่างเป็นเรื่องของห้องเรียนครับถ้าเป็นเรื่องของการเรียนคนที่เกิดปีเดียวกันก็จะได้อยู่ชั้นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เราเจอเพราะมันเป็นระบบสากลใช่ไหมครับที่แบ่งตามอายุคนที่เกิดต้นปีก็จะมีพัฒนาการมากกว่าคนที่เกิดท้ายปีเวลาเรียนคนที่เกิดต้นปีก็จะได้เปรียบกว่าได้คะแนนดีกว่าคุณครูชมเพื่อนๆชอบเพราะว่าเขาเรียนเก่งทีนี้มันก็จะเป็นวงล้อที่ทำให้คนที่เกิดต้นปีได้เปรียบแน่นอนครับคนที่เกิดต้นปีไม่ได้เก่งกว่าคนที่เกิดท้ายปีทุกคนแต่ถ้าคุณผู้ฟังเลือกได้คุณผู้ฟังอยากได้เปอร์เซ็นต์ความได้เปรียบเล็กๆนี้ไหมครับแน่นอนเราทุกคนอยากได้ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าการเกิดต้นปีท้ายปีมีผลต่อความได้เปรียบในการแข่งขันแล้วถ้าปีเกิดล่ะมีผลต่อความสำเร็จหรือเปล่าในช่วงแรกของหนังสือ Outliers ครับผมได้บอกถึงเรื่องของคุณสตีฟ จ็อบส์กับบิล เกตส์คุณผู้ฟังคิดว่าในปีเกิดของคุณสตีฟ จ็อบส์กับบิล เกตส์มีผลต่อความสำเร็จขนาดไหนครับมหาศาลครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างที่เรารู้กันครับสตีฟ จ็อบส์กับบิล เกตส์เรียนไม่จบมหาวิทยาลัยแต่ทำไมเราไม่เห็นคนแบบนั้นมากกว่านี้ในขณะเดียวกันมีคนเรียนไม่จบเยอะมากแต่ก็ไม่ได้มีคนที่เป็นบิล เกตส์กับสตีฟ จ็อบส์มากเท่าที่ควรคำตอบของหนังสือ Outliers ก็คือมันไม่ได้แปลว่าถ้าเราเรียนไม่จบหรือไม่เรียนเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเพราะอีกสิ่งที่สำคัญที่ทำให้2คนนี้ประสบความสำเร็จก็คือโอกาสครับโอกาส
สมมุตินะครับหากบิล เกตส์กับสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้เกิดในช่วงปี 1955 ทั้งสองคนจะมีโอกาสน้อยมากในการเป็นอัจฉริยะสร้างเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเขาให้เหตุผลไว้ว่าในช่วงปี 1975 ครับเป็นปีเริ่มต้นสำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลซึ่งปีที่เหมาะที่สุดที่จะเกิดมาแล้วได้พัฒนาเทคโนโลยีจะอยู่ในช่วงปี 1955 ครับหากสตีฟ จ็อบส์กับบิล เกตส์เกิดในช่วงปี 1958 ตอนนั้นเขาจะยังอยู่ในช่วงมัธยมซึ่งมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะไปจริงจังกับการสร้างธุรกิจหรือถ้า2คนเกิดเร็วกว่านี้ครับอาจจะเกิดในปี 1952 ทั้ง2คนก็จะเพิ่งเรียนจบไปได้สักพักเขาอาจจะมีงานประจำทำเขาเริ่มมีครอบครัวอาจจะมีบ้านมีรถมีภาระเขาก็อาจจะไม่ได้ไปจริงจังกับธุรกิจเหมือนกันซึ่งช่วงปี 1955 จึงเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการเกิดมาแล้วมีโอกาสได้เข้าถึงเทคโนโลยีครับคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่าเพียงแค่ปีเกิดก็สามารถนิยามความสำเร็จได้ซึ่งอันนี้เป็นโชคล้วนๆครับจาก2บทเรียนที่ผมพาคุณผู้ฟังได้เรียนรู้กันก็คือส่วนที่1พรสวรรค์เป็นสิ่งที่สำคัญถึงจุดหนึ่งกับส่วนที่2เดือนเกิดกับปีเกิดก็สามารถส่งผลต่อความได้เปรียบได้แล้วมีอะไรอีกล่ะส่วนที่3ที่เราจะมาพูดถึงกันครับ parents way of raising influencing success วิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่มีผลครับมีผลมากด้วยในหนังสือ Outliers ครับคุณมาลคอมเขาได้เขียนไว้ก่อนเลยว่าพรสวรรค์สำคัญถึงแค่จุดหนึ่งเท่านั้นเราทุกคนมีพรสวรรค์ครับร่างกายที่แข็งแรงความสามารถในการคิดก็เป็นพรสวรรค์ส่วนปัจจัยที่เหลือมันจะสร้างความสำเร็จต่อจากนั้นได้ก็คือความฉลาดในเชิงปฏิบัติครับในภาษาสากลเราจะเรียกกันว่า practical intelligence มันคือความสามารถในการตีความหรือร่วมมือเจรจาต่อรองในสถานการณ์ต่างๆเพื่อตอบสนองเป้าหมายของตัวเองมันคือเซนส์ในการเข้าใจคนมีความคิดในการริเริ่มสิ่งนี้พรสวรรค์ให้คุณไม่ได้คุณต้องเรียนรู้ในชีวิตเอาเองในหนังสือ Outliers เขาบอกไว้ว่าความฉลาดด้านนี้ถูกสร้างจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กซึ่งใครเลี้ยงดูเราในวัยเด็กครับพ่อแม่ใช่ไหมครับซึ่งความฉลาดด้านนี้มักจะมาจากพ่อแม่เป็นส่วนใหญ่ผมอาจจะบอกไว้ก่อนเลยก็คือวิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่มีผลลัพธ์ต่อความสำเร็จและพัฒนาการของอนาคตของเด็กคนนั้นนักสังคมวิทยาครับคุณแอนเนต ลอเรลเขาได้พบว่าพ่อแม่ที่มีฐานะดีจะปลูกฝังความรู้ด้าน practical intelligence ได้ดีกว่าพ่อแม่ที่มีฐานะด้อยกว่าเพราะพ่อแม่ที่มีฐานะดีจะมีเวลาใส่ใจลูกมากกว่าสนับสนุนให้ลูกได้เข้าร่วมกิจกรรมกับผู้อื่นลูกก็จะมีโอกาสได้เจอคนเจอสังคมได้เรียนรู้มากกว่าในทางตรงกันข้ามครับพ่อแม่ชนชั้นล่างจะให้ลูกเติบโตตามมีตามเกิดตามธรรมชาติเขาจะผลักดันและสนับสนุนลูกของเขาน้อยกว่าและลูกของเขาจะไม่ได้รับโอกาสเท่าพ่อแม่ที่มีฐานะที่ดีหากเด็กคนนึงเกิดในครอบครัวที่มีฐานะของคนชั้นล่างโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จมันจะน้อยลงมากซึ่งไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับแต่โอกาสมันจะน้อยลงมากการที่เราเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยแน่นอนมันมีผลทำให้เราได้เปรียบแต่อาจจะได้เปรียบเพียงประมาณ 50-60% มันยังมีแฟกเตอร์อื่นที่เราสามารถควบคุมได้นี่เป็น3บทเรียนเลยครับคือ3บทเรียนที่ผมพูดมาคือสิ่งที่เราแทบจะควบคุมไม่ได้เลยบทเรียนที่4ครับเราจะพูดถึงการเกิดในประเทศใดประเทศหนึ่งมันก็มีอิทธิพลต่อสิ่งที่คุณจะทำ Asian are good at math because where you come from matters คนเอเชียเก่งเลขไม่ใช่เพราะชาวเอเชียฉลาดกว่าแต่เป็นเพราะเขามาจากเอเชียหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ไปถามคนฝั่งตะวันตกว่ามองคนเอเชียแบบไหนคำตอบแรกๆที่เราจะได้ก็คือคนเอเชียเก่งเลขมากเลยคนเอเชียขยันมากเลยนี่คือสิ่งที่ฝั่งตะวันตกจะมองเราครับเรามาดูกันว่าแท้จริงแล้วที่มาที่ไปของความเก่งเลขหรือความขยันมันคืออะไรมันมาจากไหนความจริงนะครับไม่ใช่ว่าชาวเอเชียมียีนที่ฉลาดกว่าฝั่งตะวันตกการเก่งเลขหรือคณิตศาสตร์ของคนเอเชียไม่ได้มาจากสมองที่ซับซ้อนหรือไม่ได้มาจากยีนที่เหนือกว่าแต่มาจากภาษาครับมาจากภาษาของคนเอเชียครับโดยเฉพาะการนับเลขคุณผู้ฟังลองนับเลข 1-20 เป็นภาษาอังกฤษดูคุณผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าเลขบางตัวเนี่ยจะออกเสียงหลายพยางค์และในช่วงหลัก 11-20 บางทีมันไม่ได้สอดคล้องเลยอย่างเช่นตัวเลข12ควรจะเป็น 10 to ใช่ไหมครับแต่ในภาษาอังกฤษเขาจะพูด 12 ซึ่งมันไม่ได้เชื่อมโยงกันเลยตรงนี้ครับมีผลต่อการพัฒนาการด้านคณิตศาสตร์หรือในภาษาเขียนครับในภาษาจีนเนี่ยก็จะเป็นขีดเลข1ใช่ไหมครับ2ขีดก็คือเลข2ซึ่งความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้มันจำง่ายเวลาเราจะเรียนคณิตศาสตร์การเก่งคณิตศาสตร์เนี่ยแน่นอนชาวจีนจะเก่งเลขมากจริงๆเป็นเพราะเขามีวิธีการนับเลขที่มันง่ายเขาเลยจำง่ายเพราะเขาจำง่ายเขาก็รู้สึกว่าการเรียนเลขมันดูเข้าถึงง่ายมันดูสนุกจัง
เขาก็จะยิ่งชอบคณิตศาสตร์เข้าไปอีกนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนเอเชียถึงเก่งเลขกว่าฝั่งตะวันตกทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือฝั่งตะวันตกมักจะมองว่าคนเอเชียเนี่ยขยันมากเลยคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับทำไมคนเอเชียถึงขยันหากพูดถึงเรื่องการทำงานแน่นอนชาวจีนขยันชาวเกาหลีนี่คือทุกอย่างจะต้องเร็วชาวญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับทำงานกันจนอาจจะตายกันไปข้างที่มาที่ไปเป็นเพราะวัฒนธรรมครับผมจะยกตัวอย่างของชาวจีนก็คือวัฒนธรรมในการทำนาครับในฝั่งตะวันออกหรือฝั่งเอเชียบ้านเราสภาพอากาศและพื้นที่ดินเนี่ยเหมาะกับการทำนามากเหมาะมากกว่าฝั่งตะวันตกมันจึงเป็นผลที่ว่าทำไมบรรพบุรุษของเราชาวเอเชียมักจะทำเกษตรกรรมหรือทำนาเป็นหลักซึ่งการทำนาครับคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะเข้าใจกันดีว่าการทำนาเนี่ยใช้ความขยันสูงมากเราแทบจะต้องขยันทั้งปีและบางทีตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้มีเยอะมากแต่วัฒนธรรมการทำนาเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานถึงแม้ลูกหลานจะไม่ได้ทำนาแล้วการทำนาต้องใช้ความขยันการทำนาคุณจะต้องตื่นตอนเช้าคุณจะต้องรีบมาดูแปลงนาของตัวเองในบางเดือนคุณจะต้องรีบเก็บเกี่ยวทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและความขยันของคุณและด้วยความที่ชาวเอเชียครับยึดการทำนาเป็นชีวิตจิตใจชีวิตของเราคือข้าวสิ่งนี้แหละครับทำให้ชาวเอเชียเห็นคุณค่าของการทำงานหนักจนส่งนิสัยนี้ต่อรุ่นลูกรุ่นหลานความขยันนี้ส่งผลต่อความขยันขันแข็งของชาวเอเชียนี่คือข่าวดีครับเพราะว่านี่คือความได้เปรียบของชาวเอเชียเพราะว่าคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในทวีปเอเชียนี่คือความได้เปรียบของเราสามารถได้เปรียบในการเรียนเลขเรามีความขยันมากกว่าเพราะว่าเป็นยีนหรือวัฒนธรรมที่ส่งต่อกันมาแต่เรื่องเสียเปรียบมีหรือเปล่ามีครับซึ่งเป็นส่วนเสียเปรียบที่ค่อนข้างหนักความเสียเปรียบของชาวเอเชียก็คือลำดับชั้นครับหากคุณผู้ฟังได้ดูวัฒนธรรมฝั่งตะวันตกเนี่ยภาษาที่เขาใช้จะมีไม่กี่ลำดับแต่พอเป็นทวีปเอเชียหรือฝั่งตะวันออกก็จะมีทางการกึ่งทางการไม่เป็นทางการนี่แหละครับคือข้อเสียของคนเอเชียการยึดถือลำดับชั้นที่เข้มงวดเป็นข้อเสียเปรียบของเราผมจะยกตัวอย่างเคสสตั๊ดดี้หนึ่งของประเทศเกาหลีครับในช่วงก่อนปี 2000 สายการบิน Korean Air สายการบิน Korean Air ครับประสบปัญหาที่เครื่องบินตกบ่อยมากสูงเป็น17เท่าจากค่าเฉลี่ยครับจนองค์กรระดับโลกต้องเข้ามาตรวจสอบซึ่งสิ่งที่เขาเจอและมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยคือการสื่อสารในห้องนักบินครับคุณผู้ฟังลองคิดภาพดูว่าสมมติคุณผู้ฟังเป็นนักบินผู้ช่วยแล้วคุณมีกัปตันอยู่ข้างๆวัฒนธรรมการสื่อสารของชาวเอเชียโดยเฉพาะชาวเกาหลีเนี่ยจะมีลำดับชั้นสูงมากหากกัปตันทำผิดคุณจะรู้สึกกลัวมากเลยถ้าคุณจะต้องไปเตือนคุณอาจจะไม่กล้าเตือนเขาด้วยแล้วทีนี้สมมติคุณเป็นนักบินผู้ช่วยคุณเห็นปัญหาอยู่ตรงหน้าแล้วคุณรู้ว่าปัญหานี้คุณจะต้องเตือนกัปตันแน่ๆแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะใช้คำพูดแบบไหนนี่แหละครับมันจะเป็นปัญหาเพราะว่าคุณจะต้องเสียเวลาไปกับการเลือกภาษาที่จะสื่อสารและบางทีมันทำให้การสื่อสารผิดพลาดครับพูดง่ายๆก็คือลำดับชั้นในการสื่อสารทำให้เราไม่กล้าเตือนกันตรงๆครับเคสสตั๊ดดี้ของสายการบิน Korean Air ก็คือในตอนนั้นเหตุการณ์เครื่องบินตกที่เกาะกวมครับผมจะอ่านให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ได้เปิดกล่องดำเพื่อดูการพูดคุยของนักบินครับในวันนั้นอากาศไม่เหมาะที่จะทำการบินเลยแต่นักบินผู้ช่วยครับแทนที่เขาจะบอกว่าวันนี้วิสัยทัศน์ไม่เหมาะที่จะทำการบินเลยนะครับกัปตันแต่ด้วยลำดับชั้นที่เข้มงวดครับนักบินผู้ช่วยเลยเลือกที่จะบอกกัปตันว่ากัปตันไม่คิดว่าฝนมันจะตกแรงขึ้นบ้างหรอครับนักบินผู้ช่วยใช้คำพูดที่ซอฟต์ลงมากครับและการพูดที่มันดูเหมือนจะคลุมเครือไม่ชัดเจนนี่แหละทำให้กัปตันละเลยความเห็นของนักบินผู้ช่วยสุดท้ายเครื่องบินก็ชนกับภูเขาครับและในภายหลังจากได้เปลี่ยนระบบการสื่อสารองค์กรระดับโลกเข้ามาแก้ไขให้กับสายการบิน Korean Air ครับเขาให้นักบินครับใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารทั้งหมดเลยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเหตุการณ์เครื่องบินตกแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยครับและกลายเป็นสายการบินที่มีคุณภาพมากที่สุดด้วยปัญหาที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือลำดับชั้นในการสื่อสารในวัฒนธรรมบ้านเราแน่นอนก็จะมีลำดับชั้นผู้น้อยไม่กล้าเตือนคนที่เป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าซึ่งผมว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากและมันต้องได้รับการแก้ไขผู้นำควรที่จะรับฟังให้มากขึ้นพยายามแสดงออกว่าเราสามารถผิดพลาดได้เราสามารถเตือนกันได้ผมว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการผลักดันความสำเร็จขององค์กรครับข้อเสียเปรียบของชาวเอเชียครับผมได้อธิบายไปแล้วและนี่แหละครับเป็นบทเรียนที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังข้อเสียเปรียบของชาวเอเชียโดยเฉพาะการทำงานที่จะต้องใช้ความชัดเจนและมันมีความเสี่ยงการมีลำดับชั้นที่มากเกินไปความผิดพลาดในการสื่อสารอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากครับทีนี้คุณผู้ฟังรู้แล้วว่าการที่เราจะเป็น outliers มันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยที่เราควบคุมไม่ได้แต่ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็ไม่ใช่แฟกเตอร์ของความสำเร็จทั้งหมดเรามาดูกันว่าแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่เราสามารถ
ควบคุมได้บ้างสิ่งที่เราควรสนใจมากกว่าพรสวรรค์คืออะไรหลังจากนี้จะเป็นส่วนที่เราสามารถฝึกฝนได้ครับบทเรียนข้อที่5ครับ 10,000 hour rule กฎ 10,000 ชั่วโมงครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินกฎนี้มาหากคุณอยากจะมีความเชี่ยวชาญหรือเป็น the best ในด้านใดก็ตามคุณจะต้องมีชั่วโมงบินอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงครับ10,000 ชั่วโมงมีงานวิจัยหนึ่งครับของคุณอีริกสันได้ทำการวิจัยหากลุ่มของผู้เล่นดนตรีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุดโดยสิ่งที่เขาได้พบก็คือจะมีคนที่ประสบความสำเร็จอยู่3กลุ่มแรกครับคือผู้ที่มีความสามารถเพียงพอที่จะสอนคนอื่นได้คนนั้นจะต้องมีประสบการณ์การฝึกฝนที่ 4,000 ชั่วโมงหากคุณผู้ฟังมีชั่วโมงบิน 4,000 ชั่วโมงคุณสามารถไปเป็นครูไปสอนคนอื่นได้กลุ่มที่2ครับคือผู้ที่มีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับและเคารพนับถือคนกลุ่มนี้จะต้องมีชั่วโมงการฝึกฝนที่ 8,000 ชั่วโมงครับถ้าคุณมีชั่วโมงบิน 8,000 ชั่วโมงคุณอาจเกือบจะเป็น the best ได้แล้วคุณจะเริ่มมีชื่อเสียงแล้วแต่ยังไม่ใช่ที่สุดแต่คนที่เป็นระดับโลกครับหรือเป็น number one จะได้รับการขนานนามว่าเป็นตำนานอาจจะเป็นทั้งนักดนตรีนักกีฬาหรือนักวิทยาศาสตร์พวกเขาจะต้องฝึกฝนหรือตั้งใจอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงครับ10,000 ชั่วโมงครับเขาถึงจะเป็น the best ได้ซึ่งมันเป็นจำนวนชั่วโมงที่เยอะมากกฎนี้เป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้กับกฎอื่นๆได้ครับนักเขียนนักกีฬานักผู้สร้างแรงบันดาลใจนักธุรกิจที่สร้างนวัตกรรมเปลี่ยนโลกพวกเขาเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะใช้เวลาอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงกับสิ่งที่เขาหลงใหลครับดังนั้นผมจะย้ำอีกครั้งก็คือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งจนเป็น the best จนเป็น number one คุณจะต้องมีอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงครับซึ่งมันเยอะมากผมจะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าคุณต้องการเป็น number one ในด้านใดด้านหนึ่งภายใน5ปีคุณจะต้องใช้เวลา 5.4 ชั่วโมงต่อวันเพื่อให้ได้ 10,000 ชั่วโมงหากคุณต้องการทำมันใน10ปีคุณจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันครับถ้าคุณอยากจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกคุณจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงต่อวันเป็นระยะเวลา10ปีนะครับทุกวันนะครับแน่นอนผมว่ามันมากกว่า10ปีอยู่แล้วถ้าคุณใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนี่แหละครับคือส่วนแรกที่เราสามารถควบคุมได้มันจะต้องเอาระเบียบวินัยความเข้มงวดกับตัวเองเข้ามาจับความสำเร็จและความเชี่ยวชาญจำเป็นต้องใช้เวลาแม้ตอนนี้คุณจะมีทักษะอยู่ในระดับพื้นฐานแต่ถ้าคุณต่อสู้ใช้เวลาอย่างตั้งใจเก็บชั่วโมงบินให้มากขึ้นคุณก็สามารถเป็น number one ได้นี่คือส่วนแรกที่เราควบคุมได้และมันมีอิทธิพลมากกว่าพรสวรรค์เสียอีกครับผมชอบโค้ดที่คุณMalcolm Gladwellก็เขียน success takes time so you need to be patient ความสำเร็จต้องใช้เวลาดังนั้นคุณต้องอดทนครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทเรียนข้อที่6ครับ deliberate practice ตั้งใจฝึกฝนในข้อที่แล้วผมได้พูดไปแล้วว่าถ้าคุณอยากจะเก่งเชี่ยวชาญจนเป็น number one คุณจะต้องมีอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงแล้วเจ้าการฝึกฝนใน 10,000 ชั่วโมงนั้นเราจะต้องฝึกฝนอย่างไรมันมีส่วนวิเคราะห์ที่ลึกลงไปกว่านั้นครับวิทยากรระดับโลกหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากเชี่ยวชาญนักกีฬานักดนตรีแน่นอนเราจะต้องมีเวลา 10,000 ชั่วโมงแต่มันไม่ใช่แค่ว่าคุณได้ใช้ 10,000 ชั่วโมงในการทำสิ่งนั้นครับเพราะคุณจะต้องฝึก 10,000 ชั่วโมงนั้นอย่างมีเป้าหมายผมขอยกตัวอย่างนักไวโอลินที่กำลังทำการฝึกซ้อมครับเขาได้แบ่งวิธีการฝึกเนี่ยออกเป็น2ประเภทที่1คือ drumming session ครับคือการซ้อมอย่างสเปซสปะสมมติผมจะเป็นนักดนตรีเล่นไวโอลินผมซ้อมโดยที่ไม่รู้ว่าผมซ้อมไปทำไมด้วยแต่ผมใช้เวลา 10,000 ชั่วโมงเลยนะแต่ผมไม่ได้มีเป้าหมายในการซ้อมซึ่งเจ้า 10,000 ชั่วโมงนั้นมันจะไม่ได้มีผลกับความสำเร็จเท่าที่ควรครับเพราะการซ้อมแบบ drumming session เป็นการซ้อมอย่างไร้เป้าหมายและไร้ทิศทางมันจะทำให้คุณพัฒนาทักษะได้เพียงน้อยนิดเท่านั้นแต่การฝึกประเภทที่2นี่แหละครับคือ deliberately practicing คือการฝึกอย่างมีเป้าหมายคุณกระตือรือร้นฝึกพื้นฐานอย่างตั้งใจนี่แหละครับคือการฝึกที่คุณควรจะใส่ลงไปใน 10,000 ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยากซ้อมเพลงไหนคุณก็ตั้งใจซ้อมสมมุติผมอยากจะเป็นนักกีฬาเป็นนักวิ่งผมก็จะต้องกำหนดเลยว่าเนี่ยวันที่ผมจะซ้อมวันนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วผมจะต้องมีพัฒนาการเวลาเท่าไหร่หรือระยะทางเท่าไหร่ผมจะต้องรู้ครับหรือในเรื่องของการทำธุรกิจการประสบความสำเร็จในธุรกิจมันไม่ใช่เพียงแค่การตื่นนอนตอนเช้าตอบอีเมลและอัพโซเชียลมีเดียไม่ใช่ครับคุณจะต้องพยายามพัฒนาเรื่อยๆความสำเร็จความเชี่ยวชาญมาจากการที่เราทำในสิ่งที่มันไม่ได้สวยงามหากคุณต้องยกระดับตัวเองไปอีกขั้นหลายครั้งคุณอาจจะต้องทำในสิ่งที่คุณกลัวคุณอาจจะต้องตัดสินใจในสิ่งที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลลัพธ์จะดีหรือไม่ดีนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณสามารถฝึกฝนได้บางทีหากคุณอยากจะเป็น number one ในการเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะต้องเรียนรู้ความเป็นผู้น
คุณจะต้องเสี่ยงในการลงทุนคุณจะต้องเก่งในเรื่องของคนคุณจะต้องต่อรองเป็นหรือคุณจะต้องกล้าพูดในที่สาธารณะถึงแม้คุณจะกลัวก็ตามแต่นี่แหละครับมันเป็นเรื่องยากครับบางเรื่องเราอาจจะกลัวมากและที่สำคัญคือเราไม่มีทางรู้ผลลัพธ์แต่ไม่ว่าอย่างไรถ้าคุณอยากจะเป็น number one 10,000 ชั่วโมงนั้นอาจจะยังไม่พอคุณต้องเรียนรู้คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณกลัวและคุณอาจจะไม่ได้อยากทำแต่นี่แหละครับคือเส้นแบ่งระหว่างคนที่สำเร็จและล้มเหลวได้ชัดเจนที่สุด so do deliberate practice and never give up ฝึกฝนอย่างตั้งใจและอย่าได้ยอมแพ้มีเป้าหมายในสิ่งที่คุณทำลองคิดดูว่าวันนี้กิจกรรมที่คุณทำมันจะมีพัฒนาการอะไรบ้างหากเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วมันควรจะมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปหรือคุณผู้ฟัง5 ปีที่แล้วกับตัวตนในตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างถ้าไม่มีเลยแสดงว่าคุณกำลังฝึกฝนบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดเพราะคุณใช้เวลา5 ปีแต่ไม่มีพัฒนาการเกิดขึ้นเลยผมอาจจะบอกได้ว่าคุณผู้ฟังลองกำหนดดูว่าใน5 ปี10 ปีต่อจากนี้คุณอยากเป็นคนแบบไหนความสำเร็จของคุณความสำเร็จในนิยามที่คุณได้คิดเอาไว้เป็นแบบไหนคุณผู้ฟังจะต้องเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้ครับบทเรียนข้อที่7ครับ willing power พลังแห่งความตั้งใจแน่นอนพลังแห่งความตั้งใจเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แต่อาจจะไม่ได้ควบคุมง่ายอย่างที่เราคิดเราอาจจะมีความตั้งใจหรือแรงบันดาลใจที่เราเรียกกันว่า motivation ในช่วงแรกแต่พอเวลาผ่านไปเราจะเริ่มรู้สึกมันไม่มีผลลัพธ์เกิดขึ้นเลยรู้สึกท้อมากเลยนี่คือกำแพงใหญ่มากที่เราทุกคนจะต้องเจอในชีวิตผมจะยกเรื่องราวของคุณบิล เกตส์ให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามครับคุณมัลคอม แกลดเวลเขาได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ตอนที่บิล เกตส์อายุ13 ปีเขาได้เริ่มเข้าสู่วงการด้านคอมพิวเตอร์และการเขียนโปรแกรมคุณบิล เกตส์ใช้เวลา 4-7 เดือนหรือประมาณ 1,500 ชั่วโมงในการเขียนโค้ดและเรียนรู้สิ่งต่างๆบนคอมพิวเตอร์ซึ่งเขาใช้เวลาทั้งหมด7 ปีครับไม่มีวันไหนที่เขาหยุดพักเลยแม้แต่วันเดียวเขาทำแบบนี้ต่อเนื่อง12 ชั่วโมงต่อวันเป็นเวลา4 ปีและทำงาน7 วันต่อสัปดาห์จนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จในระหว่างช่วง10 ปีนั้นหากเขาเลิกหรือยอมแพ้ไปก่อนเขาก็แทบอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยเราอาจจะไม่รู้จักคุณบิล เกตส์ด้วยซ้ำคุณบิล เกตส์เขาบอกเลยว่าในช่วงเวลาที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยเขาแทบจะขายวิญญาณเลยมันคือช่วงเวลา Dark Years of Bill Gates ครับในช่วงเวลา10 ปีนั้นเขาเคี่ยวเข็นตัวเองอย่างหนักในห้องทำงานเล็กๆเขาพยายามเขียนโค้ดเรียนรู้ทำความเข้าใจในเรื่องของนวัตกรรมมากขึ้นเขาพยายามฝึกฝนให้ตัวเองเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเขาขายเวลาชีวิต10 ปีเพื่อสร้างความฝันของเขาขึ้นมาครับและมันไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆนี่แหละครับคือ will power คุณผู้ฟังลองคิดดูว่าผู้ชายคนหนึ่งจะต้องขายทั้งชีวิตตัวเองเป็นเวลา10 ปีเพื่อที่จะสร้างความฝันและเปลี่ยนแปลงโลกคุณผู้ฟังคิดว่าจะต้องใช้ will power ขนาดไหนครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็จะยังมีคนมองว่าความสำเร็จของบิล เกตส์เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่กลับไม่ค่อยมีใครพูดถึงช่วงเวลา10 ปีที่เขาไม่ได้เห็นแสงแดดและไม่ได้ใช้ชีวิตครับนี่แหละครับความสำเร็จมันต้องเก็บชั่วโมงบินมันใช้ความทรหดมันต้องมีระเบียบวินัยมีความเข้มงวดกับตัวเองสูงมากแต่นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นหลายครั้งเราเห็นว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงข้ามคืนนั่นไม่ใช่ความสำเร็จครับความสำเร็จจะต้องใช้เวลาใช้ความพยายามใช้ชั่วโมงบินครับบทเรียนข้อที่8ครับเราจะพูดถึงเรื่องของ model people บุคคลตัวอย่างคุณมัลคอม แกลดเวลเขาได้บอกไว้ว่าการที่เรารู้ว่าบุคคลตัวอย่างของเรามีความคิดความฝันคำพูดนิสัยแบบไหนมันจะทำให้เราเข้าถึงความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นการมีไอดอลก็เป็นสิ่งที่สำคัญการถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีลักษณะอย่างไรไม่เพียงพอครับคุณมัลคอม แกลดเวลเขาบอกว่าคุณจะต้องรู้ได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรเขาถึงประสบความสำเร็จและทำไมบางคนไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขาถ้าคุณจะเรียนรู้กับใครอย่าลอกแค่ผลลัพธ์ของพวกเขาแต่ให้ลอกความคิดของเขามาด้วยสมมติผมอยากจะเป็นนักฟุตบอลระดับโลกถ้าผมเอาแค่ตารางการออกกำลังกายของเขามาใช้มันอาจจะไม่เพียงพอครับผมจะต้องเรียนรู้ความคิดของเขาด้วยวินัยของพวกเขาเวลาที่เขาใช้ความสัมพันธ์รอบตัวของเขาเป็นแบบไหนนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยครับเพราะถ้าคุณคิดได้อย่างที่เขาคิดคุณก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นจงถามตัวเองอยู่เสมอเมื่อคุณพยายามเรียนแบบหรือเรียนรู้จากใครสักคนมันคุ้มค่าที่จะถามตัวเองว่าคนคนนี้กำลังมีความคิดแบบไหนเราสามารถลอกเรียนแบบความคิดอะไรของเขามาได้บ้างคนที่คุณอยากจะเป็น10 ปีต่อจากนี้จะเป็นใครต้นแบบของคุณมีนิสัยความคิดความฝันแบบไหนคุณผู้ฟังลองนำไปปรับใช้กับการพัฒนาตัวตน10 ปีต่อจากนี้ดูครับการที่เรารู้ว่า10 ปีต่อจากนี้เราจะเป็นใครและเรามีต้นแบบที่ชัดเจนผมว่านั่นเป็นวงล้อที่สำคัญในการต่อยอดสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุดครับ
นี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Outliers นะครับในช่วงแรกของการอ่านหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหพรสวรรค์เนี่ยมีผลกับความสำเร็จมากเลยถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่ได้มีพรสวรรค์เราก็เสียเปรียบสิอาจจะใช่แค่บางส่วนครับอยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสที่จุดไหนสมมุติถ้าคุณผู้ฟังเกิดมาแล้วพรสวรรค์คุณเนี่ยด้อยมากเลยเสียเปรียบมากเลยแต่คุณมีพรแสวงซึ่งนั่นคือสิ่งที่ควบคุมได้ถ้าคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่พรสวรรค์เท่าที่ควรคุณโฟกัสที่ความขยันหรือพรแสวงความทรหดมันก็สามารถเพิ่มความได้เปรียบในการประสบความสำเร็จได้ใช่ครับบิล เกตส์กับสตีฟ จ็อบส์เรียนไม่จบมหาวิทยาลัยแต่ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกได้แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่จบมหาวิทยาลัยแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่ากับ2คนนี้เพราะว่าทั้ง2คนนั้นเขามีความขยันเขาแทบจะต้องขายวิญญาณเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกขึ้นมาผมจะสรุปบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้อีกครั้งนึงครับความสำเร็จไม่ได้เกิดจากทักษะหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวแต่มันเกิดจากทั้งโชคและความตลอดในสิ่งที่เขาทำถ้าคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งคุณอาจจะเสียเปรียบครับและบางอย่างคุณแทบจะควบคุมไม่ได้เลยแต่อะไรที่คุณรู้แล้วว่าคุณควบคุมไม่ได้คุณเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำอย่าได้สนใจลองดูว่าอะไรบ้างที่คุณสามารถควบคุมได้ความขยันการเก็บชั่วโมงบินคือสิ่งที่ควบคุมได้การพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยที่ทำให้คุณเป็น the best version ของตัวเองนั่นก็คือสิ่งที่ควบคุมได้บางครั้งมันอาจจะไม่ง่ายครับในการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเพราะหลายคนอาจจะมีพรสวรรค์แต่เขาไม่ได้มีความขยันหรือความทรหดมากพอตรงนี้แหละครับคือจุดแบ่งของความได้เปรียบเสียเปรียบได้ชัดเจนที่สุดและนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Outliers ที่ผมนำให้คุณผู้ฟังนะครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้เพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเข้าถึงอิสรภาพของชีวิตครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาส่วนลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ